เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Fairy City Entertainment ไทยโดยถือเป็นการเปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของแพลตฟอร์มและครีเอเตอร์เพื่อเชื่อมโยงโลกทั้งใบเข้าไว้ด้วยกันในนาม Fairy City Entertainment ไทยซึ่งตั้งใจที่จะสร้างพาร์ทเนอร์และพัฒนาให้ Fairy City Entertainment ไทยกลายเป็นศูนย์กลางครีเอเตอร์ระดับสากลที่เชื่อมโยงครีเอเตอร์จากทั่วเอเชียให้เติบโตไปพร้อมๆกันโดยมี 3 ผู้บริหารหนุ่มหล่อจากเกาหลีใต้ได้แก่มิสเตอร์คิมมินจุนมิสเตอร์คิมแทจุนและมิสเตอร์นาอินชานร่วมกล่าวต้อนรับเหล่าครีเอเตอร์จากทั่วเอเชียที่ให้เกียรติเข้าร่วมงานและยังได้เปิดตัวความร่วมมือแรกในวงการบันเทิงไทยโดยได้สนับสนุนภาพยนตร์ไทยเรื่องลอดตาย Swire of Die ซึ่งกำกับการแสดงโดยใหญ่กรพัฒน์และนักแสดงนำอินดี้อินทัศน์เป็นตัวแทนภาพยนตร์เรื่องรอดตายเข้าร่วมงาน네, 일단 저희는 이제 영화 감독님이랑 함께 쇼폼 드라마도 제작을 할 생각이고 그리고 틱톡 샵을 통해서 저희는 이커머스까지 라이브 커머스 판매까지 할 생각입니다. 그리고 추후에는 연예 기획사로 거듭나서 걸그룹이나 아이돌을 제작하는 방향도 생각하고 있습니다. หนึ่งในนั้นเลยก็คือเป็นผลงานที่ร่วมงานกับยิ่งใหญ่สตูดิโอใหญ่จริงสตูดิโอนะคะก็กำกับผู้กำกับที่ใหญ่ที่กำลังจะทำเป็นช็อตฟิล์มมูวี่นะครับแล้วก็รวมถึงอนาคตเนี่ยการไลฟ์ติ๊กต็อกก็จะทำเป็นให้มันมีความเป็นอินฟลูเอนซ์มากขึ้นรวมถึงอนาคตเป็นแผนที่ใหญ่นิดนึงเลยก็คือเป็นสังกัดดูแลดารานักแสดงเนี่ย네. 저희와 이제 파트너 계약을 맺으신 이제 영화 감독님께서 제작하신 영화이고 저희가 또 후원사로 이번에 들어가게 돼서 굉장히 영광이고 또 앞으로 이제 그런 배우분들과 저희가 또 틱톡 회사로 하나로 뭔가 좀 파트너 맺어서 함께 드라마나 영화를 좀 만들어 갔으면รวมไปถึงในอนาคตเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราเป็นเอเจนซี่ดูแลติ๊กต็อกเกอร์ต่างๆมากมายก็มีผลงานที่อยากให้ติดตามมากขึ้นนะคะภาพยนตร์ที่เมื่อตะพูดได้ดูไปจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่จะได้ชมกันเมื่อไหร่10월 10일이었던 것 같습니다. ก็น่าจะเป็นวันที่10 เดือนกรกฎาคม 저희가 이제 한국에서 국내를 1등 회사이고 틱톡에서 또 전 세계에서도 1등을 했던 회사이기 때문에 이번에는 태국으로 와서 많은 틱톡에 관심이 있는 태국 분들을 저희가 유명한 크리에이터로 키워낼 생각입니다. อย่างที่ได้แจ้งไปในงานเลยนะคะว่าบริษัทในซิตี้ของที่มาจากประเทศเกาหลีเป็นอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลีแล้วก็ตอนนี้ก็ได้มาตีตลาดที่ฝั่งประเทศไทยนะคะเราคิดว่าเราเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้ตลาดติ๊กต็อกของประเทศไทยเนี่ยโตก้าวหน้าได้อย่างแน่นอน 일단 뭐 여기 태국 저희 지사 대표들이 준비를 하는데 너무 고생 많으셨다. 그리고 이제 태국 지사가 더 빨리 좀 성장하고 더 커져서 다음에 더 멋진 좋은 행사로 저희 같이 함께 할 수 있으면 좋겠습니다. จริงๆอันนี้ก็คือแบบว่าทั้งประธานทั้งCEOทั้ง3 ท่านก็คือตั้งใจเตรียมงานอย่างหนักมากเลยก็คาดหวังว่าอนาคตสาขาฝั่งไทยก็อยากให้เติบโตตามให้ทันสาขาฝั่งเกาหลี오늘 저희 태국 지사 대표가 이야기하는 게 อยากให้ฝากติดตามเลยอะไรจะฝากเพิ่มเติม 저희 펠리시티가 지금 한국을 포함해서 총 7개국 나라에서 운영이 되고 있는데 그 중에서 지금 오늘 여기 태국 지사 파티를 진행을 했던 거고 더 많은 분들이 저희 회사에 들어오셔서 꿈과 희망을 가지고 더 좋은 같이 시너지를 낼 수 있는 그런 회사가 됐으면 좋겠습니다.ฝั่งเกาหลีพอรู้แล้วก็จะได้มาร่วมงานกับทางไทยเป็นบ้าง
진출 하게 되면 앞으로도 한국의 영화 태국의 협업이나 그런 걸 좀 기대할 수 있을까요? 네, 저희도 사실 그걸 원해서 지금 저희 한국뿐만 아니라 총 7개국 나라에 에이전시 설립해서 키우고 있는 거예요. จริงๆก็มีแผนเขาก็ยังบอกว่าด้วยความที่เรามีสามสายแบบ7 ประเทศเลยก็มีแผนที่จะทำคอนเทนต์จากแบบว่า7 ประเทศรวมกันหรือว่ามีการแบบคอลแลบระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติและรู้สึกภูมิใจครับที่ว่าเขาเลือกเราที่จะมาเป็นสปอนเซอร์แล้วก็มาร่วมงานกับเราครับ โปรเจกต์นี้เป็นยังไงบ้างคะ โปรเจกต์นี้มันเป็นภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายวันที่ 10 กรกฎาคมนี้นะครับแต่ว่าพอจบจากโปรเจกต์นี้ก็มีโปรเจกต์ที่ร่วมกับทางเขาอีกเป็นพวกช็อตฟิล์มแล้วก็อาจจะเป็นพัฒนาเป็นหนังใหญ่ในอนาคตอีกครับ ก็จริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง Felicity Thailand Entertainment นะครับที่เชิญดีมาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้แต่อย่างที่พี่ใหญ่บอกครับก็ภาพยนตร์ของเราภาพยนตร์เรื่องลอดตายเนี่ยที่จะเข้าวันที่ 10 กรกฎาคมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ Felicity Thailand ด้วยเหมือนกันก็ยินดีมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวันนี้ครับแล้วก็ภาพยนตร์ของเราด้วยโอ้โหจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แอคชั่นทริลเลอร์ครับก็คือเป็นการไล่ล่าอย่างหนักเลยจริงๆเป็นครั้งแรกในชีวิตของดีเหมือนกันที่เล่นหนังแนวนี้แล้วก็พลิกบทบาทในแบบที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นไปบ่อยๆครั้งอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโหดอยู่พอสมควรนะครับหมายถึงตัวเราเองโหดอยู่เหมือนกันใช่ก็เป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งที่เราอยากจะทำอยู่แล้วอาจจะหาดูได้ยากในภาพยนตร์ไทยของบ้านเราในหนังแนวนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เต็มที่มากๆแล้วก็พี่ใหญ่ทีมงานนักแสดงคนอื่นที่ไม่ได้มาร่วมงานก็เต็มที่เหมือนกันครับ นี่คุยกับน้องแน็กคันชันครับน้องก็โทรมาก็โอเคกันแล้วเดี๋ยวนัดคุยกันนัดอะไรกันฝากภาพยนตร์เรื่องรอดตายด้วยนะครับวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ครับเป็นทางเลือกใหม่ของหนังไทยลองเข้าไปดูครับว่าลองเปิดใจดูว่าหนังเรื่องนี้มันจะต่างจากหนังไทยเรื่องอื่นนะอยากให้ลองดูครับครับภาพยนตร์เรื่องล่อตายนะครับ10 กรกฎาคมก็อย่างที่พี่ใหญ่บอกครับมันเป็นแนวแอคชั่นทริลเลอร์ซึ่งจะหาดูได้ยากในภาพยนตร์ไทยบ้านเรานะฮะจริงๆก็มีน้องอีกคนหนึ่งเป็นน้องเป็นตัวหลักด้วยซึ่งอยากจะโปรโมทน้องเหมือนกันคือน้องตั้งใจเล่นมากเพราะว่าดีกับน้องต้องประกบกันทั้งเรื่องนะครับคือเป็นการไล่ล่ากันแบบโอ้โหเชื่อเฉือนกันทุกวินาทีก็ขอฝากด้วยนะครับ10 กรกฎาคมนะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ